นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับซีรีส์เรื่อง Tempo the Series Hard That Skip a Beat นะครับผม EP ที่10เรื่องราวกำลังสนุกสนานเลยนะครับผมเพราะว่า EP นี้เนี่ยจริงๆมันจะมีความท้าทายของวงเนาะที่ต้องผ่านไปให้ได้เนาะด้วยแบบว่าทาง CEO เขาตั้งแบบว่ามีสร้างเงื่อนไขขึ้นมาอะไรบางอย่างทำให้ตัวของวงเนี่ยต้องแบบฝ่าอุปสรรคไปได้แล้วความรักมันจะเป็นยังไงในเมื่อต้องแบบไปทุ่มเทกับเรื่องของวงความรักจะเป็นยังไงเพราะจริงๆ EP ที่แล้วเนี่ยเขาจุ๊บเรียบร้อยกันแล้ว EP นี้ตื่นมาคงจะเหมือนกับว่ามีอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะแต่ความรักมันจะแน่นขึ้นแต่ก็ต้องห่างกันดูซิว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันดีกว่าครับกับ Tempo the Series EP 10ครับไปเลยกลับบ้านก่อนนะนี่มึงกลับบ้านเหรอมึงจะบอกว่ามึงไม่ได้กูทำลายเด็ดเมื่อคืนใช่ไหมเอาไว้ครั้งหน้าผมดูหนังว่าพี่คิงนะแบบนี้เรียกว่าผมเป็นแฟนพี่ยังแล้วแต่แกดิพี่ไม่เรียกไม่รู้แต่ผมเรียกละคุณแฟนเรียบร้อยแล้วคุณแฟนเสียตัวละเฮ้ยเหนื่อยแหละหลับไม่ตื่นเลยเนี่ยมามองตอนหลับทำไมก็น่ารักครับพี่เมื่อวานโอเคไหมครับ
นี่ ไม่โอเคได้ไง ผมต้องกลับไปบ้านวงเพื่อเป็นรุ่นช้าจริงเลยเนี่ย แล้วจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเหรอ อันน่างั้น จริงๆก็อยากนะ มันจะเล่นตัวเล็กตัวน้อยแล้วขนาดว่าเอสเนี่ย ว่ามาแล้วสินะ ตัวเล็กตัวน้อยมาก ไปก่อนนะ อ่ะต้องมีจุ๊บแหละชีวิตจริงไปทำงานไม่ทันนะจ๊ะ แล้วเถิดกันขนาดนี้ Set fire to the rain ว้าว ครับเย้เราได้ชาร์จแล้วเหรอยังวะแล้วมึงฉลองเพื่อ เอ้า ก็ฉลองที่พี่โตไปผู้ใหญ่สักทีไง น้องยินดีได้วยนะ มีแฟนแล้ว มึงสมละ เป็นลูกศิษย์ที่กูฟูมฟักมา โอ้โห กูทั้งนั้นครับเรื่องเอาหน้าที่มึงเก่งที่หนึ่งเลยวะแล้วชาร์จเป็นไงบ้าง ชาร์จนี่แม่งยากซะด้วย ถ้าเราได้ที่หนึ่งนะ อีก3ชาร์จที่เหลือ มีลุ้นแน่ๆ กูเปิดไว้แล้ว เหลือแค่มึงกด refresh เลยเพื่อน ฮิตซองชาร์จ มึงจะกด refresh นะ จีบได้ไหมอันดับ 1อยู่ตอนนี้ ขอแล้วนะ พี่เขาน่ารักอ่ะ ของจริงอะนะ พูดเซขึ้นอันดับ 1ที่1ว่ะกดเลย ทำได้ว่าเพื่อนทำได้เราทำได้โอ้ยก็บอกแม่ก่อนขอดูอีกรอบเต็มตา เอ้า ไปไหนอะ ไปบอกแฟนเขาสิ แต่ละคนเขามีแฟนหนกอีกแค่3 แชทก็ได้ PAK แล้ว อยากให้อยู่ด้วยกันสว่างอยากให้พี่ไม่อยู่ด้วยกับผมตอนนี้ กูข้างรัก พวกมีแฟนนี่น่ารำคาญแปลกๆจริงว่ะดิแลน ไปกินโนหูฝาดปะเนี่ย พี่2 คนเห็นตรงกันเหรอ โอ้คงไม่ใช่ น่าจะเป็นเพราะว่าผมลิขิตมากกว่าทุบนะ หยอกเล่น อย่านะ จุนกับดีแลนก็ไม่ได้อยู่นะหรือว่าได้ มีอะไร มึงเห็นข่าวหลุดออกมาหรือยัง เฮ้ย มึงลองเช็คดูดิ เพราะกูว่าเรื่องเนี้ย มึงต้องอธิบายให้กูฟังได้อะ อะไรอะข่าวหลุดออกมาไอดอลวงดำพาคนรู้ใจขึ้นคอนโดว่าแล้วชิบเป๋ง มึงมีอะไรจะบอกกูปะ มันต้องมีคนที่รู้เรื่องแล้วก็ไปปล่อย กูเห็นรูปไปไทม์ไลน์ละ นี่มึงปิดเรื่องนี้มานานหรือยัง คือกูอธิบายได้ มันจะอธิบายเลยตอนนี้อ่ะ มันไม่ทันแล้วปะ มึง กูขอโทษ กูแค่ ไม่ไอ้ป้าทำไมต้องเป็นลูกกูด้วยวะ เอ้า ผิดคน โอ้ ทำไมต้องเป็นเป็นป้าด้วยอะ เปเปอร์หลุดจ้ะพลาดจ้ะ ถ้าคนที่ชอบไปชอบคนอื่น จะรู้สึกยังไง ไม่เก็ตก็เงียบไปค่ะ เสียความรู้สึกมาก ว และ ง ผิ ไอ ดตร ดอง ล ไหน มีกฎ เนี่ย มากมายที่ต้องยึดถือปฏิบัติ มาบอกรักก็ไม่อินแล้ว มาบอกรักก็ไม่อิน แล้ว แล้ว รักคนอื่นไปแล้ว เห็นไหม เลิก ล่ะ ตาม คะ ค่ะ ไม่ชอบ เพราะ คน กฎ นะ เหล็กของไอดอลก็คือ ห้ามมีแฟน
ก็รู้อยู่แล้วว่าทำไมเปเป้ทำแบบนี้ไม่มีใจเหรอต้นสังกัดจะไม่ว่าหรอกนะคำตอบจ้า อ๋อค่ะโอ๊ยเดี๋ยวยังไงถ้าทางเรามีแผนเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีนะคะ ครับผมคือตอนเนี้ยยัง ค่ะ คำตอบ คือคุณเพนิกาเขารู้อยู่แล้วไงว่าเป็นแฟนกันน่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ครับ อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะถึงสายแล้วเดี๋ยวขออนุญาตโอนสายค่ะ เป็นยังไงบ้างเปเปอร์ตอนนี้ พี่แก้มเป็นไงบ้าง เขาบอกให้กูไม่เคลียร์ทางนี้ก่อน กูขอโทษนะเว้ย กูแม่งทำทุกอย่างให้มันแย่ไปหมดเลยอะ ใจเย็นพี่ มันยังไม่มีอะไรพังทั้งนั้นเลย เอาตัวพวกพี่สองคนก่อนเถอะ ใจตอนนี้เป็นไงกันบ้าง กูว่ามึงอะควรอยู่เป็นเพื่อนพี่แก้มตอนนี้เลย มึงจะให้กูไปได้ยังไงวะ ไหนจะมีเรื่องชาร์จเรื่องเดี๋ยวพวกกูจัดการเอง มึงไปหาเขาเถอะ ไอดอลมีแฟนไม่ได้ ระวังตัวด้วยนะเว้ย อย่าให้ใครเห็นมึงอยู่กับพี่แก้มอะไม่งั้นมันจะโยงไปหาเขาได้ แล้วคอนโด เหมือน เนี่ย จะไม่จริงแต่ก็ มึ จ ง ริง ต้องเลี่ยง นะ เลยนะเว้ยฝากบอกพี่แก้มด้วยถ้าไม่ต้องกังวลกูว่าไม่น่ามีใครมีรูปหรอก ที่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นเขาอะแต่ ไปเถอะ กูขอบคุณพวกมึงแทนพี่เขานะ แกเห็นข่าวยังหัวข่าวดูใช่ปะแกว่าใครเป็นแฟนเปเปอร์อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ จริง ขอโทษนะที่ต้องทำให้พี่มาเจออะไรแบบเนี้ย นั่งก่อน จะขอโทษทำไมเราก็เตรียมใจมาตั้งแต่วันแรกแล้วไม่ใช่หรอ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมก็กลัวอยู่ดีว่าพี่จะโดนอะไรบ้างอะผมไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรอะไร เราอะหนักกว่าพี่แล้วนี่มีกระแสลบแบบเนี้ยมันจะทำให้ไม่ได้ชาร์จเอานะ ที่บอกว่าจะรวมวงมันจะไม่สำเร็จเอาทำไงดีวะเนี่ย แล้วนี่มีใครเทคแอคชั่นอะไรหรือยังอะมีใครได้แถลงข่าวหรือว่าบอกแฟนคลับหรือยังทำอะไรดีวะทำไมทีเรื่องแบบนี้คิดไม่ออกทีเรื่องอื่นคิดออกจัง ใช่เป็นมาร์เก็ตติ้งคือเรื่องอื่นคิดออกจากคิดไม่ออก เรื่องตัวเองเขาคิดไม่ค่อยออก ปีเมื่อไรอะ ไม่เห็นหรอว่าพี่เครียด ก็ประทับใจอะแทนที่พี่จะห่วงตัวเองแต่ว่าโมโหว่าจะแก้ปัญหาให้วงผมตรงเนี้ย ทำไมพี่น่ารักขนาดเนี้ยครับ พี่ไม่ได้น่ารักพี่สวย จ้ะ ครับรู้ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีใครรู้ว่าเป็นพี่อ่ะพี่ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็เตรียมใจมาตั้งแต่วันแรกที่คบเปอร์แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เปอร์ควรจะเลิกกังวลเรื่องพี่ แล้วก็สนใจเรื่องตัวเองกับเรื่องวงก่อนโอเคเปล่า แต่ผมจะไม่ให้มันเสียถึงพี่เด็ดขาดอะผมไม่อยากให้พี่โดนอะไรอะ จะไม่มีคนเห็นหรอตรงเนี้ยฮะจะไม่มีคนเห็นใช่ไหมตรงเนี้ย เอาจริงนะเปอร์พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมลูกมันเพิ่งมาหลุดตอนนี้นะไอ้ลูกนั้นนี่มันตั้งนานแล้วใช่ปะตั้งแต่ก่อนเปอร์จะกลับเข้าบ้านวงอีกอะใช่ไหม คุณเปมิกา
เรื่องนั้นดีแลนก็บอกกูเหมือนกัน ว่าจะมีคนตั้งใจปล่อยอะกูเลยเข้าวันเดอร์มาคุยเนี่ย เขาว่าไงมึงบอกกูด้วยแล้วกัน เดี๋ยวว่ากัน อ่ะ มาพอดีเลย คุณเบนไม่การเรียกเข้าพบอ่ะ แล้วทำไมพี่โป้ถึง เดี๋ยวแกเข้าใจเองแหละส่วนเราไปได้ละ ตัดหนอนทุกจุดจ้ะ ตัดหนอนทิ้ง คุณจะเรียกผมมาคุยเหมือนกันเหรอครับ ก็เรื่องข่าวของเปเปอร์ไง ผมคิดว่าเราคุยกันเข้าใจซะอีกว่า คุณจะให้มาพิสูจน์ตัวตนจริงๆ แต่คุณกลับใช้วิธีนี้ขวางเราอะ นี่เธอคิดว่าพี่เป็นคนปล่อยภาพของเปเปอร์เหรอ มันไม่ใช่เลยไง ที่จริงก็ใช่ แรงมาก แต่ก็ไม่ใช่เพื่อที่จะขวางชาร์จเธอนะ แล้วเพื่ออะไร ก็จะยุบวงเธอ เพื่อเซฟข่าวนี้ เซฟข่าวเธอ ลิกิตส่งภาพนี้มาให้พี่ เขาบอกว่าเขาจะลงข่าวนี้ พี่มีทางเลือกไม่มาก พี่จะต้องแลกข่าวบางคนเพื่อที่จะช่วยเธอ หรือไม่พี่ก็จะต้องจ่ายเงินให้ลิกิตเพื่อที่จะช่วยเธอ เพราะยังไงอ่ะ พี่จะให้เธอเสียหายไม่ได้ ลิกิตเหมือนดิสแพทของเกา คุณ ห เล ลี ยเลือกให้เปเปอร์เสียเหรอ ก็เธอมีมูลค่ามากกว่านี่เทม เธอคือแผนธุรกิจของพี่ แต่เปเปอร์ไม่ใช่ ถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ย เธอสองคนทำผิดกฎอยู่แล้ว แล้วใน4 คนเนี้ย พี่แค่เลือกเซฟเธอก็พอ คุณทำอะไรพี่โป้ ที่จริงหนอนตัวที่พี่ตามหาอยู่อะไม่ใช่จุนแต่เป็นโป้ใช่ไหม คุณทำอะไรเขา แค่ไล่ออก แล้วเธอคิดว่าพี่ควรจะทำอะไร กับคนที่เข้ามาแล้วทำให้บริษัทเสียหายล่ะ ทิ้งฟุตทั้งหมดของมาสไว้กับเต้ เราไม่มีสิทธิ์เอาไป ขอโทษครับ อันนี้มันเรื่องอะไรเหรอครับ แต่คนที่ผิดในเรื่องเนี้ย ไม่ใช่เขาซะหน่อย ถ้าคุณจะลงโทษใครสักคนน่ะ ในเรื่องนี้มันควรเป็นผมดิ เทม วงการเนี้ย มันไม่ได้หมุนด้วยความถูกผิดหรือความยุติธรรมหรอกนะ แต่มันอยู่ที่ว่าใครขายได้มากกว่า และใครคือคนที่ตลาดต้องการ และคนนั้นแหละ ก็จะสะอาดในสายตาของทุกคนเสมอ ตอนเนี้ยต่อให้เธอทำอะไรผิด บริษัทก็จะปกป้องเธออย่างถึงที่สุด ถ้าต้องให้เลือกระหว่างไอซ์กับเธอ บริษัทก็ยังเลือกเธอเลย คุณฟังนะ สิ่งที่คุณเลือกอะคือแผนงานของคุณ ไม่ใช่ผม ก็ใช่ แต่ถ้าเธออยากให้ทำตามแผนงานของเธอ เธอก็ต้องจัดการให้ได้อย่างที่เธอบอก ลองหาวิธีดูนะเทม ถ้าเธอให้ค่ายจัดการ มันก็มีวิธีอยู่แค่นี้แหละ ลูกมันหลุดง่ายอยู่แล้วแหละ คนมันตัวนี้มันเป็นมือถือมันเป็นสาธารณะ ว่าไงตัวแสบ พี่มิก พี่พาพี่โป้ไปไหน ไล่เขาออกเหรอ พี่
ทำงานดีกว่าพี่ตั้งเยอะ แกพูดอะไรเนี่ย ไม่มีใครทำงานดีกว่าพี่แล้วเว้ย ถ้าไม่มีพี่อ่ะ มันจะมีตัวอย่างของคำว่าทำงานสบายแต่รายได้ดีเหรอ แต่ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะให้คุณเป็นมิการไล่เขาออกทำไมวะ อยู่ต่อพี่สบายกว่าเยอะ ฮะ แล้วที่พี่บอกว่า คือ ก็คือให้ออกจากที่อยู่กับพวกแกมาอยู่กับไอซ์ไง พี่ครับปีบกระเป๋าให้ผมหน่อยได้ไหมครับอยู่ข้างล่าง อ๋อ ครับ บอกพี่ไอให้ช่วยให้หน่อย เพมก็ฉลาดนะ โดนฉุด พี่ไม่เป็นไรใช่ไหม พี่โอเคหรือเปล่า เทมใจเย็นๆพี่ไม่ได้เป็นไรเลย ขอบคุณนะที่มาหาทางที่ข้างนอกวุ่นวายสุดๆผมอยากให้แน่ใจอะว่าพี่ไม่เป็นไรจริงๆพี่ไม่เป็นไร ผมจะทำทุกอย่างให้พี่เห็นนะ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะแล้วก็จะไม่เป็นไรเหมือนกัน แกไปเถอะข้างนอกคงวุ่นสุดๆขออีกแป๊บนึงแล้วกัน ผมคงต้องไปแล้วจริงๆแหละ ฝากขอบคุณพี่ไอ้ด้วยนะ อีกสักทีมันต้องนิดน่ะ มันต้องมีอ่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้จูบอีกหลายรอบ มึงกลับมาได้ละ เรื่องใหญ่วะ อะไรวะ บ้านเบดเรสวะ บ้านเบสขอเรส ก็คือบ้านเบสก็คือตัวเพื่อนของ โป เดี๋ยวกูไปเลย เขาแฟนคลับตัวเองเขาเป็นแฟนคลับแฟนคลับของ ไป เป ก่อนนะ เปอร์ด้วย บ้านเบดเรส เพื่อนเธอนั่นแหละ ใบเฟิร์น เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงต้องปิดแอคเคาท์ ฮัลโหล ไอ้เฟิร์น มึงปิดแอคไว้ทำไมเนี่ย มึงคิดว่ากูอยากทำเหรอวะ กูเองก็ไม่ได้อยากทำเหมือนกันนั่นแหละ แต่กูพังอยู่ มึงเข้า
เข้าใจกูปะ มึงอย่าใช้อารมณ์ดิวะ มึงเป็นบ้านเบสอะอยู่ๆมึงปิดแอปไว้แบบเนี้ยมันส่งผลกระทบเยอะนะเว้ยเหมือนกับว่าโซเฟียจะพากันไม่สนับสนุนน้องต่ออะ อีโปตอนกูชอบน้องเขา กูก็ชอบด้วยอารมณ์ ตอนนี้กูพังอยู่ กูใช้อารมณ์บ้างไม่ได้เหรอวะ มึงได้ทำตามที่กูบอกปะ มึงจะใช้วิธีนี้จริงๆดิ กูไหวเปิดละตอนมากับมา ตอนรักษาได้ต้องฟันทั้งรัก ยังไงก็ต้องทำไม่ได้ปะวะ แต่ที่เทมพูดก็ถูกนะ เพราะว่าข่าวไอเปอร์ทำให้คนเสิร์ชชื่อวงเรามากขึ้น จริง น้องไปถ่ายดูมาละคนเซิร์ชชื่อพวกเราเยอะขึ้นจริงๆเว้ย แบบเหมือนเขาอยากรู้ว่าพวกเราเป็นใครแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็โชว์เพลงไปเลย แล้วดูเหมือนว่ามันจะส่งผลกับเพลงเราด้วยนะ ข่าวเสียไม่ได้สร้างผลลบอย่างเดียว แต่มันก็สร้างกระแสได้เหมือนกัน ประเด็นคือ เราจะทำยังไงเราได้เปรียบมากกว่า มึงหมายถึงว่า ถ้าเราลองดันกระแสเรื่องที่ว่าทำไมไอดอลมีความลับไม่ได้ออกไปอะหรอ ซึ่งจริงๆไม่เป็นคำถามที่คนไม่ถามอยู่แล้วด้วยซ้ำอะว่ามันแฟร์ไหมกับการที่ศิลปินจะไม่มีชีวิตส่วนตัว แต่ถ้าสมมติเขาถามกลับล่ะ แบบว่า ถ้ารู้อยู่แล้วว่ากฎจะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ควรมาเป็นศิลปินแต่แรกหรือเปล่าอะ อืม ไอ้เชื่อแล้วถ้าคนไม่อยากเป็นไอดอลจริงๆอะมันจะไม่มีทางเลือกในกฎอื่นเลยเหรอวะ ประเด็นเลยนะ การที่กูเนี่ยเลเปอร์มีแฟนอะกูก็ไม่ได้รักแฟนคลับน้อยลงเลยปะวะแล้วที่เราพยายามอยู่เนี่ย รักษาวงให้ได้ มันก็ไม่ได้เพื่อพวกเราอย่างเดียว มันก็เพื่อพวกเขาด้วยอะ มันก็ต้องเข้าใจ ไม่ติดที่พวกพี่บอกเลยนะ แต่น้องแค่สงสัยเฉยๆว่ากระแสพวกนี้มันจะทำให้ชาร์ตเพลงเราขึ้นจริงๆหรอ เดี๋ยวกูลองปรึกษาพี่แก้มดู เฟิร์น กูรู้นะเว้ยมันรู้สึกแย่อะแต่กูขอถามหน่อย การที่เขามีแฟนอะมึงชอบเขาน้อยลงเลยเหรอ กูพูดตามตรงเลยนะ ก็นิดนึง อืม คือ กูแค่รู้สึกว่า ในมุมของแฟนคลับ พวกเขาจะไม่ได้รักพวกกูเหมือนเดิมแล้วอะ อืม เมื่อก่อน พวกกูเคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา แต่ตอนนี้กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วอะว่าสำหรับเขาอะพวกกูเป็นอะไรกันแน่อะ มึง กูจะบอกอะไรให้นะ ในฐานะที่กูตามถ่ายสารคดีน้องเขามาสักพัก น้องเขาจะไม่วันรักมึงน้อยลงเลยเว้ย เพราะอะไรมึงรู้ปะเพราะว่ามึงคือส่วนหนึ่งของความฝันเขา อนาคตเขา แล้วก็ชีวิตของเขา ต่อให้เขาจะมีใครหรือไม่มีใครอะแต่ถ้าเขาไม่มีมึง เขาจะรักษาความฝันเขาไว้ไม่ได้เลยนะเว้ย แฟนคลับทำให้เขามีบ้านมีรถนะคะ มึงพูดเหมือนการเป็นแฟนคลับคือการให้ทุนการศึกษาเด็กที่มีความฝันกันแหละ ถูกต้อง กูพูดซึ้งสัตว์ แต่มึงไปสายบุญซะงั้น แฟนคลับทำให้เขามีเงินไปสร้างบ้านเรือนหอจ้ะ เลิกเลสได้แล้ว มีแต่มึงเท่านั้นแหละที่จะช่วยน้องได้อะมึงก็รู้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจเรื่องนี้ แล้วมึงก็คงรู้ดีกว่ากูว่าช่วงเวลาแบบเนี้ยมันเป็นเวลาที่แอนตี้มันทำให้น้องพังได้ง่ายมาก กูรู้แล้ว เดี๋ยวกูไปปลดเลสแล้ว แต่มึงช่วยบอกน้องให้กูหน่อยได้ปะวะ ว่าให้น้องเขาออกมา take action อะไรก็ได้อะจะยอมรับหรือปฏิเสธก็ได้
คนเขาแค่อยากได้ความจริงเว้ยพี่พอจะเข้าใจสิ่งที่เทมจะทำละนี่เหลือจะไปออกรายการโปรโมทใช่ปะพี่ว่าเขาก็คงจะถามเราเรื่องนี้นั่นแหละ จริงๆจะเปิดประเด็นจากตรงนั้นก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเปิดอะเราต้องทำให้เขาไม่รู้สึกนะว่าเราเลี่ยงตอบคำถาม หรือว่าถ้าจะตอบก็ตอบไปเลย ยังไงเราก็เตรียมตัวเรื่องนี้ก็ไม่ดีแล้วว่าเราจะจับมือกันผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นี่เดี๋ยวพี่ก็จะคอยช่วยเช็คกระแสให้ ยังไงก็ออกมาดีนั่นแหละเชื่อพี่เถอะแล้วนี่บ้านเบสเขาปลดเรสแล้วปะ หมดอ่ะ งั้นก็ตามนั้นนะครับ โอเค ไม่เห็นเหมาะสมกันเลย คนนี้แน่ๆผู้หญิงในข่าวว้ายโดนยิงไอจีมาละประสาทแดกได้เลยนะพวกเป็นคนเป็นแฟนและนี่คือมา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คนดู300,000กว่าคนบ้าบอ แหม เดี๋ยวโหนกระแส วงฮิตขนาดนี้ จะไม่ให้เราเชิญมารายการอีกได้ยังไง จริงไหมคะปลื้มใจมากๆเลย วันนี้นะคะ ยอดคนดูถือเป็นปรากฏการณ์ของรายการเราเลยนะ ที่มีคนเข้ามาดูยอดไลฟ์สดเยอะขนาดนี้ ตอนนี้นะคะ ยอดไลฟ์สดคนดูถึง 350,000 แบ แล้ว น ค่ะ เปปเปอร์แบนเปปเปอร์เฉยๆอยู่ได้ไง สุด แอบ ยอด ซุกแฟน มากเลย แต่มีแฟนไม่มีเพลง ไม่ทราบ เขาก็เพลงดีเนาะ ว่า อะไรอย่างงี้ มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ดูอยู่ไหมคะ ครับก็ก่อนอื่นต้องขอโทษทุกคนนะครับที่ไม่มาเทคแอคชั่นได้เร็วกว่านี้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด และสิ่งที่ผ่านมาก็ทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างครับ และผมอยากจะบอกทุกคนก็คือ ขอโทษนะคะ พอดีทางค่ายเพิ่งแจ้งเข้ามานะคะ ว่าจะมีการแถลงข่าวด้วยตัวเองค่ะ ยังไงพี่ขออนุญาตนะคะ ให้น้องๆทุกคนรอฟังข่าวจากทางค่ายอีกทีหนึ่งนะคะ งั้นตอนนี้เราไปชม MV ต่อกันดีกว่าค่ะ โดนค่ายดักไม่ให้พูด ที่บอกค่ายจะแถลงอะแถลงเรื่องอะไร แก ใน X เปิดรูปแฟนเปเปอร์แล้วเห็นยังไหนดูซินี่ค่ะว้ายชัดไหม นี่มันคุณแก้มเนี่ย โห ไม่น่าเชื่อเลยนะ อายุห่างกันตั้งเยอะแน่ ชาวในสมัยนี้น่ากลัวนะคุณยังไงเขาไปฆ่าคนตายเนี่ย ขอบคุณพี่ไอายมาก พี่ไอายระวังโดนขุดนะ หนุ่มที่ชื่ออะไรดอเด็กอะไรเนี่ย คุณแก้มเร็ววะ ไม่หลับว่ะเขาน่าจะติดธุระอยู่แหละพี่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลเทม นี่พี่แก้มเอง แล้วทำไมพี่ไม่รับสายเปอร์ พอดีว่าพี่เพิ่งประชุมเสร็จอะพี่เลยอยากคุยกับทีมก่อน พอดีว่าพี่มีแผนใหม่นะ แล้วก็คุยกับค่ายเรียบร้อยแล้ว อันนี้บอกนี่ถ้าก็แล้วกัน ทางนั้นบอกแล้วเนาะว่าวันนี้จะจัดแถลงข่าวพวกเราอะ
แต่ว่าก่อนแถลงพี่ขอเวลาคุยกับเปิ้ลหน่อยนะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ เพื่อฟังแถลงข่าวชี้แจงเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือรูปหลุดของเปเปอร์สมาชิกวงมาสทำให้เกิดกระแสลือกันไปว่าเปเปอร์กำลังคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อยู่ในรูปนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวจะให้น้องเป็นคนพูดเองนะคะ ครับผมเปเปอร์วงมาสนะครับ ผมอยากจะขอโทษกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น และอยากให้ทุกคนสบายใจได้ว่า ผมกับเขาไม่ได้คบกันแล้วครับ เราเลิกกันเถอะ หมายถึงเราแกล้งเลิกกันไปก่อนเหรอ อันนี้คือแผนใหม่ของพี่ใช่ปะ เปล่า พี่หมายถึงว่าเราเลิกกันจริงๆกับเปิ้ล พี่แก้มกับคนในรูป ยอมรับว่าเคยคุยกันในช่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว เอาแหวนออกแล้วด้วย เกิดอะไรขึ้นคุณเป็นมิก้าไปทำอะไร เพราะอะไรอ่ะ เพราะลูกที่โดนปล่อยเหรอ แต่พี่บอกเองป่ะว่าต่อให้โดนปล่อยก็ไม่เป็นไรอ่ะ ก่อนหน้านี้มันไม่เป็นอะไร แต่จริงๆมันเป็นอะเปอร์ เดี๋ยวดิ แต่พี่เป็นคนบอกเองป่ะว่าเราจะไม่มีวันปล่อยมือกันอะแล้วผมกับเพื่อนในวงก็พยายามทำทุกๆอย่างแล้วอะ พี่กว่าพี่จะสร้างตัวมาเป็นพี่ทุกวันนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายอะเพราะมันสองคนแล้วหรอที่ใครก็ไม่รู้จะมาลุมถึงพี่เหมือนพี่ไปฆ่าคนตาย พี่แก้ม ไอความเห็นพวกนั้นอะพี่ไม่ต้องไปฟังเลยขนาดมันเป็นใครก็ไม่รู้อะมีตัวตนจริงๆหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอะ แต่ว่ามันกระทบต่อหน้าที่การงานพี่ไง มันกระทบต่อคนที่ทำงานพี่ไง พี่ก็ต้องแคร์สิ ตอนนี้เหลือแค่ความเป็นผู้ร่วมงานที่ดีต่อกัน พักหลังก็จะเป็นทีมอื่นของทางนั้นที่มาดีลส์กลับมาแทน ส่วนรูปหลุดที่แชร์กันในโซเชียล เป็นรูปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับ ส่วนรูปอีเวนต์เป็นรูปเมื่อ3 เดือนก่อนก็จริง แต่ว่าตอนนั้นมันก็ไม่มีอะไรละ บ้างมีสิ่งที่เปิ้ลต้องรักษา พี่ก็มีเหมือนกันนะ ผมอยากขอให้ทุกคนไม่ไปพลาดพิงถึงเขาอีก เพราะเขาไม่ใช่บุคคลสาธารณะแบบผม พี่พยายามมามากแค่ไหนกว่าพี่จะมีวันนี้ได้ พี่คงยอมไม่ได้อะถ้าพี่จะต้องสูญเสียมันไป พี่ขอโทษ และที่สำคัญ แต่พี่คงจะทนแรงกระแทกแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ทำไมเหมือนพี่แกล้งพูดหรือตกลงพี่พูดจริงฉันงง ผมกับเขาในตอนนี้
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วครับ ชอบความจับมือกันแบบ ใจผมตอน แน่น นี้ 5 คนมาก นอกจากจะพวกนี้แล้ว ก็มีแต่สเฟียร์นี่แหละครับ แย่เลยเนาะมีข่าวตอนช่วงคัมแบ็กพอดี ผมมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าแฟนคลับทุกคนน่ะ น่าจะตกใจกันไปหมดแล้ว งั้นถือว่าซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไป จะเป็นทั้งคำบอกรักและคำปลอบจากพวกผมนะครับ ฝากรับไปด้วยนะครับ ฉันอยากฟังความจริงจากปากพี่ โอเคค่ะทุกท่า พี่ น แก้ม หวังว่าวันนี้คุณจะเคลียร์แล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ผมนึกว่าพี่จะไม่มาซะอีก เธออยากคุยไม่ใช่เหรอ ครับ มีอะไรอะว่ามาเลย ผมไม่เข้าใจอะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เทมเขาก็มีวิธีของเขาแล้วไม่ใช่เหรอครับ แล้วผมก็ได้ยินว่า พี่เองก็เห็นด้วยอะ จริงๆวิธีของเทมพี่ว่ามันอาจจะเวิร์กก็ได้นะ แล้วทำไมถึง แต่ว่ามันต้องใช้เวลาไง และเวลามากขนาดนั้นมันจะทำให้เขาไม่ได้ท็อป 1ทุกชาร์ตการที่เขาต้องแบกพี่ไปด้วยแบบนี้มันจะทำให้เขาไม่สำเร็จ เขาเห็นเพลงตกไปเลย เขาก็เลยแบบยังไงก็ต้องใช้วิธีที่มันเด็ดขาด พี่เสียใจมากที่พี่ต้องโกหกว่าสิ่งนี้พี่มีอยู่ มีค่ามากกว่าเขา ขณะที่มีค่ามากที่สุดสำหรับพี่ SND ร้องไห้ อยากให้เปิ้ลกลับไปเป็นไอดอลกับเพื่อนของเขา อยากให้เขารู้ว่าเขาสำคัญกับวงมากแค่ไหน แล้วก็เลิกโทษตัวเองว่าเขาทำให้วงต้องลำบาก ก็ถ้าเป็นแบบนั้น พี่ก็ไม่เห็นต้องเลิกจริงก็ได้นี่ แต่ว่าเขาต้องโกหกแฟนคลับเองมันแย่กว่าเดิมอีกนะ โลกนี้ไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนั้นหรอก แฟนคลับขอแค่พูดจริงไง เวลามันไม่ได้ทำให้เราได้ทุกอย่าง อืม แต่พี่รู้นะว่าพี่จะทำอะไรให้วงมาได้ พี่หมายถึง เพราะรู้ไหมว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เรื่องของพี่จะเป็นจุดเด่นเกณฑ์ เซเปเปอร์วงมาส
องมันโดนแกล้งแน่ๆเรื่องจบไปนานแล้วยังมาขุดอีกน้องมงมาน่ารักมากๆเลยค่ะส่งแรงใจไปหน่อยคนรู้จักมงมาเยอะขึ้นจากการเซฟเปเปอร์นั่นแหละคือความรักที่พี่จะให้เปอร์ได้คือการที่ให้เขาได้ความฝันของเขากลับคืนมาความรักแบบยิ่งใหญ่มากอะฟังแล้วก็มาสะท้อนเรื่องตัวเองนะโป้พวกแกได้แล้วเว้ยมาเป็นที่หนึ่งของทุกชาร์ตแล้วชนะแล้วแกดีมากอะไรแกขึ้นชาร์ตแล้วดีมากอันนี้ก็อาจจะไม่เหมือนพี่ก็ได้โป้จะมีเวลามากกว่าพี่ก็หวังนะว่าเทมกับโป้จะทำได้ดีกว่าที่พี่ทำ เดี๋ยวก็โดนอีกหรอกยังไม่ทันอันหมดเรื่องเลย ผมรักพี่นะ เพราะวินาทีที่เธอขยับเข้ามาโอ้ก็ฉันก็ทำให้รู้เลยว่าชีวิตต้องการอะไรคอนเสิร์ตนี้นะคะนอกจากจะเป็นการยืนยันอนาคตของมาร์สแล้วนะคะแล้วความสำเร็จของมาร์สเนี่ยก็ยังจะทำให้เกาหลีสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเราด้วยค่ะ สุดยอดเลยนะ พวกแกกวาดที่หนึ่งได้ทุกชาแล้วจริงๆอะแกก็คงอยู่กับเพื่อนนี่ไอเปอร์อะมันห่วงพี่มากเป็นพิเศษเลยนะมันไม่อยากให้พี่คิดว่าที่เราทำสำเร็จเพราะมันเลิกกับพี่แก้มถ้าไปได้จริงอะอย่าโทรหาไว้สุดเท่าที่เป็นไม่ได้นะ ไปต่อกันแบบนั้นแหละเป็นคนในความลับกันต่อไปโอเค EP นี้จริงดีนะครับผมคือไม่ได้พูดถึงความลับแบบเด่นมากแต่พูดถึงประเด็นทางสังคมที่มันเกิดขึ้นกับความเป็นไอดอลเนาะจริงๆประเด็นความเป็นไอดอลเนี่ยเราต้องแยกกันก่อนมีหลายๆประเด็นเนาะเดี๋ยวขอพูดเป็นองค์รวมแล้วกันว่าเรื่องพยายามจะชี้โฟกัสไปที่เรื่องของงานที่ว่าไอดอลตั้งคำถามแล้วกันตั้งคำถามว่าไอดอลมันจะมีแฟนไม่ได้หรอทำไมถึงไอดอลมีแฟนไม่ได้ไอดอลมีแฟนไม่ได้เพราะอะไรแล้วเขาก็โยนประเด็นออกมาแต่ละมุมมองนะฮะมุมมองของไอดอลก็มองว่าก็ถ้าฉันมีแฟนฉันก็ไม่รักแฟนคลับน้อยลงนี่ถูกไหมฉันก็ยังทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้และฉันก็รักแฟนๆมากๆเพราะแฟนๆก็คือส่วนหนึ่งของความฝันฉันแฟนๆคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จของฉันแฟนๆคือคนที่ซัพพอร์ตฉันให้ไปถึงความฝันนั้นอันนี้คือฝั่งไอดอลเนาะที่เขายอมจะโยนลงมาอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งของผู้ชมนะครับผมก็คือแฟนคลับก็คือตัวแทนก็คือใบเฟิร์นก็บอกว่าฉันไม่รู้เขาจะไปเจอกับอะไรฉันรู้สึกว่าฉันก็ซัพพอร์ตเขามาตลอดฉันรู้สึกว่าการที่เขามีแฟนมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันก็ความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนเดิมอาจจะไม่ได้เกลียดเขาที่มีแฟนไม่มีแฟนหรอกแต่รู้สึกว่าถูกเขาโกหกถูกเขาแบบหลอกฟีลลิ่งแบบนี้อย่างนึงคือมันไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ควรจะรู้สึกยังไงแล้วมันเหมือนกับว่าถึงรู้นะว่าฉันเป็นคนที่ซัพพอร์ตเธอเพราะว่าฉันชอบเธอแต่พอเขามีแฟนขึ้นมามันก็เหมือนกับว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเขาจะไม่รักเราอีกอันนี้ก็คือฝั่งผู้ชมเนาะทีนี้เขาโยนในสิ่งที่พูดออกมาเขาอาจจะพูดไม่หมดทุกประเด็นนะครับแต่พี่แฮมจะวิเคราะห์ให้ว่าจริงๆแล้วทำไมไอดอลมันถึงมีแฟนไม่ได้นะถามว่าไอดอลมีแฟนได้ไหมก่อนทุกคนคิดว่ายังไง
พี่แฮมก็เชื่อว่าหลายคนนะ50-50ก็ต้องบอกว่ามีได้และมีไม่ได้หรือบางคนนะอาจจะตอบแหละว่ามีได้แต่พอเจอกับศิลปินตัวเองก็อาจจะรู้สึกอึนๆเหมือนมีอะไรอยู่ในหัวใจเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในปอดฟีลลิ่งแบบนั้นไม่ได้อยู่ในท้องนะเพราะท้องมันความรักเนาะมีผีเสื้อบินอยู่ในปอดมันรู้สึกว่ามันอึดอัดมันกระอักกระอ่วนมันทำตัวไม่ถูกพี่แฮมผ่านจุดนั้นมาก่อนพี่แฮมก็เป็นเหมือนกันปากเราบอกว่าศิลปินเรามีแฟนได้กว่าจะผ่านจุดนั้นมาจนยอมรับว่าศิลปินตัวเองมีแฟนได้เนี่ยเราก็ใช้เวลาสักพักเหมือนกันแต่จังหวะที่มันรู้เรื่องอะว่าเขามีแฟนมันก็จะมีความรู้สึกแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับแบบทำไมแต่พี่แฮมตั้งโจทย์เหมือนกันนะมันมีหลายๆคนที่คิดเหมือนกันอย่างใบเฟิร์นคิดว่าทำไมกลัวว่าเขาจะรักเราน้อยลงถูกไหมกลัวว่าเขาจะรักเราน้อยลงอันนี้ประเด็นที่1อีกประเด็นหนึ่งที่แฟนคลับส่วนใหญ่จะมองก็คือว่าเหมือนโดนหลอกเพราะว่าอะไรเพราะว่ากฎข้อแรกของการเป็นไอดอลคือห้ามมีแฟนคุณสตาร์ทมาด้วยการที่ว่ามีกฎอยู่แล้วว่าห้ามมีแฟนทุกคนรับรู้ว่าห้ามมีแฟนการมีแฟนไปทำให้ชีวิตคุณไม่โอเคชีวิตไอดอลมันจะย่อยยับบลาบลาไม่รู้แหละกฎสังคมไม่รู้เป็นยังไงเขาเรียกว่าค่านิยมแล้วกันมันเป็นค่านิยมทางกลุ่มไอดอลกลุ่มสังคมแฟนคลับแต่ทีนี้พอคุณฉีกกฎออกไปคุณไม่มีแฟนนะครับผมมาทำให้รู้สึกว่าอ้าวเราก็เชื่อใจคุณมาตลอดนะแต่มาอยู่ดีคุณมีแฟนมันเหมือนเราถูกหลอกอย่าดูแคลนคำว่าถูกหลอกนะครับผมการถูกหลอกเนี่ยเป็นประเด็นอย่างหนึ่งทำให้คนรู้สึกไม่ชอบอีกคนหนึ่งได้เลยนะเพราะว่าเราไม่ชอบคนโกหกไงถูกไหมตั้งต้นคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบคนโกหกแล้วเวลาเรารู้สึกว่าเรารักใครมากๆอ่ะเราจะเอาใจไปลงกับเขามากเราจะตามติดชีวิตเขาเราจะศึกษาชีวิตเขาเราอยากจะรู้เรื่องของศิลปินที่เราชอบทุกแง่มุมแต่มันจะมีแง่มุมหนึ่งที่เขาเก็บไว้เป็นความลับแล้วเราไม่รู้แล้วพอเรารู้ขึ้นมามันก็รู้สึกว่าเหมือนเราโดนหลอกเลยอ่ะเหมือนความเชื่อใจมันหมดไปอะค่ะไอการโดนหลอกมันเหมือนความเชื่อใจหมดไปเพราะความเชื่อใจหมดไปปุ๊บเรารู้สึกว่าเราไม่อินกับคนนี้อีกแล้วอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันอีกประเด็นที่ 3คืออะไรคนที่มาชอบอ่ะเขาไม่ได้ชอบแค่ว่าผลงานของศิลปินคนนี้ความชอบเรามีหลากหลายเนาะเราชอบที่เพลงชอบที่ผลงานชอบทั้งวงชอบคนเดียวหรือว่าชอบที่เขาอ่ะหล่อจังเลยจินตนาการว่าเขาก็อาจจะเป็นแฟนฉันได้อุ๊ยฉันชอบเพราะว่าเขาเป็นหนุ่มโสดหน้าใสความชอบคนเราหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเวนอยู่ที่คุณมีแฟนพอคุณมีแฟนปุ๊บคุณไม่โสดอีกแล้วความหล่อตรงนั้นฉันเสียใจจังเลยมีคนแย่งคนของฉันไปแล้วฉันอาจจะรักคุณนะฉันอาจจะซัพพอร์ตงานของคุณนะแต่ฉันไม่อยากเป็นแฟนคลับคุณแล้วอะฉันอยากจะไปมองหาคนโสดคนใหม่กลุ่มนี้ก็จะไปมองหาคนอื่นใหม่ถูกไหมฮะเหมือนกันอารมณ์เหมือนคู่วายคู่จิ้นที่อยู่ดีเขาแยกทางกันแต่ฉันน่ะไม่ได้ชอบทั้งสองคนหรือฉันชอบคนใดคนหนึ่งหรือฉันชอบความเสพติดการจิ้นแต่ละคนก็แตกไม่เหมือนกันถ้าชอบคนใดคนหนึ่งเขาก็แตกไปซัพพอร์ตแค่คนเดียวถูกป่ะคะแต่ถ้าเขาชอบเสพติดความจิ้นคู่นี้ไม่มีความจิ้นให้ฉันแล้วฉันก็มูฟไปเจอคู่อื่นอันนี้คือธรรมชาติของความชอบคนเนาะมันบังคับกันไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่คุณบอกว่าคุณมีแฟนคุณก็ต้องยอมอยู่แล้วว่ามันจะมีเสียงส่วนหนึ่งที่เขาชอบในความเป็นหน้าตาคุณชอบในรูปร่างคุณที่ไม่ได้เกี่ยวกับวงเลยเขาก็จะเลิกชอบคุณไปแล้วเขาก็จะแอนตี้คุณด้วยซ้ำหรือคนที่รู้สึกว่าเขาถูกคุณโกหกเขาก็แอนตี้คุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลากหลายความชอบหลากหลายพฤติกรรมของความรู้สึกคนเนาะที่มันแสดงออกต่อความชอบคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยหรือบางคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบทั้งวงเขาชอบคนคนเดียวเขาก็จะโปรเทคอยู่แค่คนคนนี้แล้วเขาก็จะหาว่าคนคนนี้ไปทำร้ายคนอื่นมันก็จะกลายเป็นว่าแฟนคลับของ4คนก็จะบอกว่าเพราะเปเปอร์ทำแบบนี้ทำให้4คนเนี่ยไปต่อไม่ได้นี่ไงเห็นปะงั้นแฟนคลับ4คนเนี่ยก็จะโจมตีเปเปอร์เพราะฉันชอบโดดไงฉันไม่ได้ชอบทั้งวงหรือถ้าคนที่ชอบทั้งวงก็จะบอกว่าเปเปอร์ทำให้วงพังเขาก็โจมตีเปเปอร์อีกเพราะฉะนั้นมันมีทั้งคนที่เกลียดและคนที่ชอบปะปนกันไปตลอดเวลามันอยู่ที่ว่าสถานการณ์นั้นเป็นยังไงแต่เราชอบนะที่ภาพดีหยิบจังหวะหนึ่งขึ้นมานั่นคือจังหวะว่าเราสามารถเอาข่าวที่มันเสียมาพลิกสถานการณ์สิให้มันเป็นแรงผลักของเราให้คนรู้จักเรามากขึ้นใช่เลยจังหวะนี้ทุกคนเสิร์ชหาวงมาคือใครทุกคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็มาฟังเพลงเขามากขึ้นด้วยถูกปะเพราะอยากจะรู้ว่าเพลงเขาเพราะจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่วงไอดอลอะไรทั่วๆไปแต่พอฟังเพลงแล้วดันชอบว่ะแต่เขาได้มีเรื่องนี้ขึ้นมาแต่พอมาประกาศว่าไม่เป็นแฟนโอ้โหมันยิ่งบูมเลยถูกปะมันเราสามารถทำให้ข่าวเสียมันกลายเป็นข่าวมันกลายเป็นแรงผลักดันอะไรบางอย่างได้แต่มุมของพี่ของพี่แก้มก็ถูกนะ
พี่แก้มคีปแฟนคลับแล้วก็คีปคนที่เรารักด้วยหมายความว่าความรักพี่แก้มยิ่งใหญ่มากฉันมองความฝันเขาใหญ่มากๆฉันอยากให้วงเขาไปต่อได้ไกลมากๆแต่การทำแบบนั้นเนี่ยฉันก็ไม่อยากให้ทำให้เขาเป็นคนที่ไม่ดีต่อแฟนคลับเหมือนกันไม่อยากให้เขาเป็นคนโกหกเห็นไหมฮะประเด็นวนกลับมาที่คำว่าโกหกอีกแล้วคือเวลาเราโกหกแฟนคลับทีนึงมันจะรู้สึกแย่นะรู้สึกไม่ดีเนาะมันจะรู้สึกว่าอึดอัดคนโกหกก็อึดอัดเนาะคนรับสารก็รู้สึกว่าคาดหวังเนาะว่าเขาจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์เหมือนที่เราตั้งใจเพราะฉะนั้นการที่ทำให้ศิลปินคนนี้ดูคลีนจริงๆพี่แก้มไปเลือกทางที่ว่าฉันเลือกที่จะเลิกกับเธอดีกว่าแม้ฉันจะเสียใจแค่ไหนก็ตามแต่ถือว่าเวลาตอนนี้มันไม่เหมาะสมบางทีเราคบกับคนคนหนึ่งเวลามันไม่เหมาะสมกันนะช่วงเวลาบางทีมันไม่ใช่มันเป็นช่วงเวลาที่เขาชายมากๆเลยเป็นช่วงเวลาโดดเด่นของเขาแต่เราเนี่ยอายุเยอะกว่าเขาไงมันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาของเราคบกันผิดช่วงเวลาไปหน่อยมันทำให้เรารอเขาไม่ได้เราก็ต้องอีกอย่างหนึ่งไม่ได้รอเขาไม่ได้เรารู้สึกว่าการที่เขาจะมีชีวิตแบบนั้นถ้าเรายืนเคียงข้างเขาแล้วทำร้ายเขาสู้เราปล่อยเขาตอนนี้ดีกว่าให้เขาได้พูดได้เต็มปากว่าเลิกกับเราแล้วเขาจะได้ใช้ชีวิตได้โอเคมากกว่าไปได้ไกลกว่านี้เนาะบางทีเราก็ต้องห่วงความฝันของคนที่เรารักด้วยแม้เราจะเจ็บแค่ไหนก็ตามแล้วมันก็ต้องเลือกทางที่เราจะเลิกกันซึ่งโปก็คิดเหมือนกันนะว่าต่อไปจะต้องเลิกกับตัวเทมหรือเปล่าเนาะซึ่งพี่แก้มเลือกทางนั้นแล้วถามว่าเป็นทางที่เวิร์กไหมเวิร์กเพราะว่าพอมันทำให้ตัวศิลปินคลีนเนาะคนยิ่งกลับมาเชื่อศิลปินมากขึ้นหลังจากนั้นก็จะมีการมาเจอกันอีกมันก็จะมีข่าวอีกถูกป่ะครับผมแล้วก็จะเกิดการเหมือนที่ประเด็นขึ้นมาคือเซฟเปเปอร์เนาะเซฟเปเปอร์กลายเป็นแฮชแท็กที่ดังขึ้นมาแล้วก็เป็นเปเปอร์ก็ดังอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันที่เขาเลือกที่จะพูดความจริงออกไปแต่ถ้าเขายังแอบคบกันอยู่แล้วตอนหลังแฟนคลับมารู้เนี่ยมันจะยิ่งหนักกว่าเดิมเป็น2 เท่าเนาะซึ่งเมื่อเคยเกิดกับหลายศิลปินแล้วที่บอกว่าโสดครับแต่รูปหลุดออกมานะแต่ยังโสดครับอยู่แต่อยู่ดีไปเห็นกันอีกรอบนึงแล้วก็โสดบ้าอะไรตุ้มเข้าไปอีกทีนึงพังเลยนะฮะก็มีหลายคนกว่าจะกลับกันมาได้ใหม่ก็อีกหลายปีกว่าจะกลับกันมาได้ซึ่งอันนั้นแหละคือสิ่งที่พี่แก้มเลือกงั้นในการใช้สื่อมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแต่สื่อที่เทมจะเลือกก็คือการที่ว่าจะบอกว่าไอดอลมีแฟนได้มันอาจจะได้แหละแต่เราเห็นไหมว่าวงการบันเทิงไทยคำว่าไอดอลมีแฟนแล้วได้เนี่ยเราคนที่อยู่มาเป็น20 ปี 30 ปีน่าจะเก็ตนะว่ายากมันได้ได้แต่วิถีชีวิตของไอดอลคนนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแน่นอนไม่มีทางเหมือนเดิมไม่มีทางเป็นรูปแบบเดิมพี่แฮมการันตีเลยว่า95-99%เลยแทบจะไม่มีใครที่ประกาศตัวว่ามีแฟนแล้ววิถีชีวิตของไอดอลเหมือนเดิมต้องไอดอลนะไม่ใช่ดารานะถ้าดาราชายหญิงเนี่ยมันมีแฟนมันเป็นปกติคือมันไม่ได้มีฐานแฟนคลับแต่พวกกลุ่มคนที่มีฐานแฟนคลับอยู่แล้วมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปขนาดดาราชายหญิงบอกเป็นแฟนกันยังยากเลยนะครับผมเป็นแฟนนอกวงการบางทียังยากเลยเพราะอะไรมันมีคนที่เขาชอบระดับเป็นแฟนคลับเหมือนกันแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเอาตัวเองมาตัดสินว่าแฟนของศิลปินที่ฉันชอบเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยมันมีคนแบบนี้อยู่นะฮะอย่างเช่นเนี่ยพี่แก้มแก่จังเลยพี่แก้มมาคบกับเด็กแบบนี้ยังไงอายุห่างกันเกินไปเนี่ยคือสิ่งที่เราเรียกว่าแฟนคลับตัดสินถ้าโป้มาคบกับเทมส์ก็เหมือนกันเนาะแบบนู่นนี่นั่นก็คงจะโดนตัดสินเหมือนกันแล้วก็โดนโจมตีบลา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 เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความรู้สึกของความที่มันมีแบรีเออร์ที่มันแตกต่างกันว่าการมีแฟนมันเป็นได้แค่ไหนมันต้องพูดแบบไหนมันจะเก็บแค่ไหนแต่พี่แฮมยอมรับเลยว่า99%เนี่ยยากที่จะบอกว่าศิลปินมีแฟนก็เรื่องของเขาไปคนที่พูดคือคนที่ไม่ได้ชอบศิลปินคนนั้นแต่คนที่ชอบศิลปินคนนั้นมันจะเสียงแตกแน่นอนมันจะมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแล้วก็มีคนที่เลิกชอบเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ประกาศว่ามีแฟนแล้วทุกอย่างจะเหมือนเดิมรูปแบบงานจะเปลี่ยนไปด้วยและการคบกับคนบางคนอาจทำให้เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยก็ได้ไม่มีทางเหมือนเดิม100%เลยเพราะฉะนั้นเราถามว่าเราพยายามจะถึงจุดนั้นไหมใช่เราพยายามจะถึงจุดที่ไอดอลมีแฟนได้ซึ่งเราทำเหมือนตะวันตกเนาะแต่อย่าลืมนะครับว่าตะวันตกเป็นแบบมันเป็นเหมือนกับอุตสาหกรรมหนังภาพยนตร์ที่ขายทั้งโลกเขาเป็นดาราเขาไม่ดาราเราพูดสำหรับพี่แฮมรู้สึกว่าดาราถ้าไม่ดังมากดาราแบบทั่วไปมีแฟนได้ง่ายกว่าการเป็นไอดอลมีอะไรบ้างในเมืองไทยก็คือพวกนี้แหละไอดอลคือนักร้องเนาะพวกทีป๊อปอะไรก็ว่าไปกับอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มซีรีส์วายนี่แหละคู่ BL คู่ GL มีแฟนยากมากบอกเลยถามว่าแล้วจริงๆแล้วในชีวิตจริงเขามีแฟนไหมมีเยอะแยะ
ที่เป็นคู่จิ้นกันอยู่หลายคนก็มีแฟนถูกไหมแล้วถามว่านักข่าวไม่รู้หรอรู้แล้วถามว่าทำไมมันไม่มีภาพหลุดเลยมันก็มีแต่เขาแค่ไม่ขยี้มันหมายความว่าอะไรหมายความว่าในจุดที่แฟนคลับส่วนใหญ่รู้สึกว่ายังพอใจอยู่เขาก็ไม่ได้เล่นประเด็นตรงนั้นเนาะแต่วันไหนที่แฟนคลับเขารู้สึกว่ามันทำร้ายจิตใจเขาเหลือเกินเขาก็จะหยิบประเด็นนั้นขึ้นมาเล่นก็ได้แต่สำหรับพี่แฮมนะมองแบบนี้สมัยเนี้ยโตกันมาพัฒนามันเยอะมันพัฒนามาเยอะแล้วมันถึงขั้นที่รู้แหละแล้วว่าแฟนคลับส่วนใหญ่ก็รู้แหละว่ามีแฟนแต่เขาก็รู้สึกว่าไม่มองแล้วปิดตาข้างหนึ่งฉันไม่สนใจฉันยังซัพพอร์ตอยู่แต่มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งแหละที่รู้สึกว่าไม่รับไม่ได้แล้วเขาก็ไปซัพพอร์ตคนอื่นละแต่กับคนแต่ถามว่าคนที่มีแฟนยังสามารถที่จะไปต่อในวงการได้ไหมไปต่อได้ยังมีแฟนคลับอยู่เพราะว่าแฟนคลับบางคนก็เริ่มปิดตาและไม่สนใจตรงนี้มันก็มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มเห็นภาพตรงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆว่าคนก็เริ่มรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องปกติของเขาอย่าไปเขากลับไปด่าพวกปาปารัสซี่ด้วยซ้ำหรือกลับไปพวกที่พวกลีกออกมาแบบทำภาพหลุดออกมาว่าเธอไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวทำไมเขามีโลกส่วนตัวอยู่อะไรเงี้ยแต่ความยากนั่นคือตัวศิลปินก็จะไม่เปิดเผยและศิลปินก็ตอบคำถามนี้แบบกำกวมสังเกตดูนะมันจะไม่ค่อยตอบว่าโสดนะครับโสดนะครับโสดนะครับโสดผู้ที่ตอบโสดนะครับจะโสดจริงๆแต่ผู้ที่ตอบกำกวมแบบอารมณ์ว่ามันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่มันเป็นเรื่องของโตแล้วถ้าผมมีแฟนแล้วผมก็จะไม่บอกใครหรอกครับผมก็จะเก็บไว้เงียบอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็แสดงว่าจริงๆชีวิตจริงก็อาจจะมีแฟนก็ได้แต่เขาแค่เลือกที่จะไม่ตอบตรงไปตรงมาแต่เพราะอะไรล่ะเพราะว่าการเป็นคู่จิ้นกันน่ะถ้าหากคนนึงมีคนนึงไม่มีมันกระทบงานอีกคนนึงมันก็ลำบากเนาะมันก็ไปต่อกันลำบากถูกป่ะครับรวมถึงการมีแฟนมันทำให้เขาเลิกจิ้นคู่นี้อ่ะบางทีคำว่าคู่จิ้นเนี่ยมันก็มีกลุ่มเหมือนคล้ายๆกันมีกลุ่มคนที่ชอบหลายคู่เนาะทั้งชอบแบบโหทั้งสองคนน่ารักอะไรก็ได้กับชอบแบบอยากให้เขาเป็นแฟนกันไอ้พวกเนี้ยพอเขารู้ความจริงว่ามีแฟนมันก็จะเลิกชอบมันจะมีความรู้สึกแบบจิ้นไม่ขึ้นแล้วว่ะฟินไม่ไหวแล้วว่ะมันจะเป็นฟีลแบบนี้ฉะนั้นส่วนใหญ่เลยเลือกที่จะเก็บแล้วก็ไม่บอกเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะแบบทำตัว low profile ที่สุดทำตัวให้ห่างไปมากที่สุดอาจจะเดินทางไปด้วยกันมีภาพหลุดอยู่แล้วแหละแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดเลยไม่แตะเลยไม่โชว์ลงโซเชียลเลยอันนี้ก็เป็นวิธีการเหมือนกันวิธีการหนึ่งเหมือนกันที่พวกศิลปินชอบใช้กันแล้วก็มันแบบไม่ได้อยากให้มีแรงกระตุ้นเลยบางอย่างที่เป็นแรงกระเพื่อมมันจะมีคนเห็นคน2คนแต่พูดออกมาแล้วด้วยความที่ข่าวมันโอเวอร์ฟลัดเนาะทุกวันนี้ข่าวมันเยอะมากมันไม่มีใครมาสนใจเรื่องคนอื่นในตลอดเวลาถ้ามันไม่ใช่เป็นกระแสเพราะฉะนั้นต่อให้มีภาพหลุดออกไปมันก็ไม่ได้มีคนจะไปขยี้ตรงนั้นหรือไม่มีคนเห็นภาพตรงนั้นแล้วจะมาขยี้ต่อได้ถูกปะและยิ่งแฟนคลับอาจจะแบบสังคมดีขึ้นก็จะไม่เลือกที่จะไม่แชร์ภาพเหล่านั้นแล้วก็เลือกที่จะไม่กดรีโพสต์ไม่กดนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้การเห็นภาพเหล่านั้นมันน้อยลงแต่ถามว่ามีคนที่เห็นภาพเหล่านั้นมีบางคนก็เดาได้ด้วยซ้ำว่าคบกับใครเป็นแฟนอะไรเงี้ยจากการเชื่อมโยงรูปเนาะหลังบ้านว่าถ้าไปถ่ายรูปมุมเดียวกันโลเคชั่นเดียวกันก็ทำได้ก็รู้แหละแต่บางคนก็เลือกที่จะปล่อยผ่านสำหรับรู้สึกว่าถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากขึ้นนะว่ากับซีรีส์ที่บอกว่าไอดอลมีแฟนได้หรือยังมีแฟนได้ไหมอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันก็เป็นตลกร้ายเหมือนกันนั่นคือว่าอะไรประโยคที่เทมส์บอกว่าประโยคที่โป้บอกว่าเนี่ยเบเปอร์เขาก็รักแฟนคลับนะเขาก็เชื่อเขาก็แบบว่าเขาก็เชื่อว่าแฟนคลับอยู่กับเขามาตลอดแฟนคลับเป็นคนซัพพอร์ตเขามาตลอดทุกวันนี้ความฝันที่เขามีได้ก็เพราะแฟนคลับนะแฟนคลับจะยืนไปข้างๆเขาตลอดแล้วตัวใบเฟิร์นบอกว่าทำไมฉันเหมือนกับคนอุปถัมภ์เด็กเลยวะนี่คือตลกร้ายจากของวงการนี้วงการไอดอลแล้ววงการซีรีส์วายอะไรก็ตามมันคือแม่มันคือพี่ๆแฟนคลับที่ซัพพอร์ตน้องๆทำให้น้องๆมีทุกวันนี้ได้จริงๆน้องๆก็อาจจะขอบคุณและรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนแบบมีความมีเป็นซัพพอร์ตของเขาเนาะมันก็จะมีคน2ประเภทที่ไปไอดอลที่รู้สึกว่าฉันเกรงใจเขาจังเลยการที่ฉันจะทำอะไรที่มันจงแจ้งหรือมีแฟนจงแจ้งฉันไม่อยากทำเลยฉันเลือกที่จะเก็บไว้แล้วกันถึงจะมีแฟนนะก็เลือกที่จะเก็บไว้เพราะว่ากลัวเขาจะเสียความรู้สึกอันนี้คือแฟนคลับที่ค่อนข้างจะคิดถึงแฟนศิลปินที่ค่อนข้างจะคิดถึงแฟนคลับแต่ศิลปินที่ไม่ค่อยคิดถึงแฟนคลับก็คือฉันก็จะมีแฟนก็มีแฟนฉันไม่ได้สนใจเนาะไม่ได้แคร์ใครว่าใครจะรู้สึกยังไงกับฉันซึ่งเรารู้สึกว่าแบบไหนน่ารักกว่าเราไม่ตัดสินเนาะว่าแบบไหนที่น่ารักกว่าแต่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดตลกร้ายจริงๆว่านั่นแหละเรือนหอสินสอด อะไรต่างๆที่เขาให้ของขวัญแฟนมันก็เป็นส่วนหนึ่งจากแรงผลักดันพวกเรานั่นแหละทำให้เขามีพื้นที่ยืนในสื่อและเขาก็เป็นคนดังในสื่อขนาดนี้ถามว่าแล้วศิลปินเหล่านั้นจะดับเพราะแฟนคลับได้หรือเปล่าดับได้ถ้าเขาทำตัวไม่ดีเนาะแต่ถ้าเขาทำตัวดีมันก็คงไม่มีแฟนคลับคนไหนไปรวมตัวกันเพื่อจะดับศิลปินหรอกให้หายดังไม่มี
แต่เขาทำตัวดีตลอดมันก็จะมีคนที่ซัพพอร์ตเขาตลอดแต่วันหนึ่งเขาทำตัวไม่ดีขึ้นมาแฟนคลับก็พร้อมจะลุมจวกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความเป็นแบบทำให้เห็นว่าไอ้ตลกร้ายตัวนี้มันคือเรื่องจริงนะว่าเหล่าแฟนคลับนี่แหละคือคนผลักดันเขาอะให้มาถึงทุกวันนี้เป็นคนซื้อโปรดักต์เป็นคนสนับสนุนโปรดักต์เป็นคนอุดหนุนอะไรต่างๆทุกช่องทางทำให้เขาอะมีสินค้าเข้ามีสปอนเซอร์เข้ามีลูกค้าต่างๆมาขอให้เขาอะเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าเขามีฐานแฟนคลับที่ดึงมาด้วยไงถูกไหมงั้นถ้าไม่มีแฟนคลับแล้วอยู่วันนี้แฟนคลับกลายเป็นศูนย์ก็ไม่มีใครจ้างงานเขาหรอกมันพอพูดแบบนี้เราจะเห็นว่าจริงๆแฟนคลับก็เป็นเหมือนที่เขาพูดนั่นแหละคือเราก็เป็นคนซัพพอร์ตเขาเป็นเหมือนคนอุปถัมภ์เด็กกันเนาะแต่ถ้าเขาเราแต่พวกเราค่อนข้างจะยอมรับในสถานะแบบนี้อยู่แล้วแต่ที่พี่แอมอยากจะพูดคือในไวท์เวอร์ซ่าคืออีกมุมนึงคือฝั่งของศิลปินเนี่ยศิลปินเคยคิดแบบนี้หรือเปล่าถ้าศิลปินเขาคิดนะว่าเราคือส่วนหนึ่งของความฝันเขานู่นนี่แบบที่เปเปอร์คิดก็พอจะน่ารักนะแต่มันก็มีศิลปินบางคนนะที่ไม่ได้คิดแบบนี้นะแล้วก็เหมือนกับว่าแฟนคลับหน้าโง่แฟนคลับก็คือคนที่ให้เงินเขาออกไปหาทำคอนเสิร์ตทำนู่นทำนี่เดินออกไปบนเวทีแล้วบอกว่าที่ฉันที่เงินอยู่ตรงหน้าฉันแล้วฉันจะขึ้นไปโชว์ไม่ได้โชว์ให้แฟนคลับแฮปปี้นะโชว์เพราะจะได้เงินมีศิลปินหรือใครที่คิดแบบนี้มีแต่ถ้าสมมติเรารู้แบบนี้เราจะรักเขาต่อหรือเปล่าก็แล้วแต่คนนะครับว่าทุกคนจะคิดยังไงแต่ถามว่ามีคนที่คิดแบบนี้ไหมมีเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ตัวศิลปินเองแหละว่าเขาจะน่ารักหรือไม่น่ารักแบบใดนะครับผมเขาจะทำตัวดีหรือทำตัวไม่ดีแบบใดบางทีเราไม่รู้เลยนะว่าหลังฉากเขาเป็นคนยังไงเราก็ได้แต่รักในสิ่งที่เขาแสดงออกมาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพอการที่ทำให้เขาต้องมีแฟนไม่ได้เนี่ยมันก็ทำให้เขาต้องเก็บความลับเยอะทำให้เขาต้องเก็บตัวตนเยอะทำให้เขาลงโซเชียลได้น้อยลงแต่ในข้างในเขาก็มีความอะไรบางอย่างเหมือนกันที่อยากจะกระทำอะไรบางอย่างเหมือนกันหลากหลายไปหมดเลยซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่มันก็เดาไม่ออกเหมือนกันแหละว่าจริงๆแล้วความต้องการจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรแล้วเขาคิดแบบไหนมันซับซ้อนซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันทำให้เห็นว่ามันมีปฏิสัมพันธ์ของตัวศิลปินกับแฟนคลับอยู่และ EP เนี่ยจะสอนให้เห็นว่าถ้าคุณทำอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็มีนักข่าวที่เป็นตัวกลางนะแล้วก็มีแฟนคลับที่พร้อมจะจวกคุณเหมือนกันมีคนที่จะเลิกชอบคุณมีคนที่จะชอบคุณต่อไปมีคนที่จะไม่ชอบทั้งวงแล้วมีคนที่จะเกลียดคุณมากๆมีหลายแบบและยิ่งคู่ที่แฟนคลับที่สนิทมากๆแฟนคลับที่รู้เรื่องเยอะแล้วมาเป็นแอนตี้แฟนเนี่ยแอนตี้แฟนเนี่ยคือบอกเลยว่าพีคน่ากลัวสุดๆนะครับผมชีวิตแทบจะล่มจมกันได้เลยทีเดียวถ้าแฟนคลับเพราะว่ารู้ทุกอย่างมันตามมาตลอดมันซาแซกมาทุกที่อย่างเงี้ยน่ากลัวก็ถือว่าซีรีส์พยายามจะดึงประเด็นนี้ขึ้นมาพูดซึ่งเป็นประเด็นที่คนส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วแต่พูดในหลายๆมุมไม่เห็นว่ารู้สึกแบบไหนแล้วมันต้องมีใครที่เสียสละในนั้นอาจจะรอดูต่อไปว่าเทมจะไม่ยอมเสียโป้ไปแล้วโป้จะทำยังไงให้ความรักมันไปต่อได้แบบไม่มีปัญหานะครับผมและเทมจะทำยังไงที่จะช่วยให้โป้รู้สึกว่าเขายืนในจุดตรงนี้ได้พออย่างหนึ่งข่าววิเคราะห์คุณเป็นมิกายหนึ่งคือ CEO จริงๆเขาเหมือนจะร้ายนะฮะแต่จริงๆเขามีเป้าหมายคือเขาชอบประโยชน์เขาพูดว่าเลยฉันทำเพื่อบริษัทฉันไม่ได้ทำเพื่อทุกๆคนมันไม่มีคำว่าแฟร์อยู่ในโลกนี้อยู่แล้วในเรื่องของการข่าวเนี่ยฉันจะเก็บข่าวมาซื้อข่าวต่อฉันพร้อมจะใส่งบทั่วไปเพื่อจะปิดข่าวฉันก็ทำได้ถ้าฉันอยากจะลงทุนแล้วเห็นว่ามันคุ้มค่ากับเธอหรือใครก็ตามในมุมของในมุมของบริษัทมันเหมือนจะโหดเนาะมันเหมือนจะไม่ฟังอะไรเลยไม่มีน้ำจิตน้ำใจเลยแต่เขามีคนที่ต้องปกป้องเยอะกว่านั้นเขาไม่ได้ปกป้องแค่ศิลปินคน2คนแต่เขาต้องปกป้องเงินเดือนพนักงานทั้งบริษัทเพราะฉะนั้นเขาคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วงั้นในหมู่เขาคือการคิดเป็นธุรกิจมันก็ถูกต้องนะครับซึ่งความรู้สึกของเราคือฟังคุณเป็นมิกาพูดบางทีหลายๆอย่างมันก็จึกอยู่แหละมันก็เป็นความจริงนะแล้วมันก็ถูกด้วยผมรู้สึกว่าการที่เขาทำแบบนี้มันไม่ได้เขาร้ายเนี่ยเขาอาจจะพยายามจะสอนให้อยู่ด้วยว่าวงมาควรทำตัวแบบไหนวงมาควรคิดอะไรควรวางแผนยังไงควรทำยังไงให้มันรู้สึกว่าความเป็นทีมเดียวกันมันเกิดขึ้นแต่ที่หน้าเหมือนจะเป็นทีมเดียวกันนะเหมือนจะขายทั้งวงไปเกาหลีได้แล้วนะต้องรอดูโอเคแต่ชอบนะความรู้สึกคือการที่ตัวของโป้ชอบเทมได้มากขนาดนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าเทมไม่ทิ้งเขาเทมแม้จะดังแค่ไหนดูดิขึ้นชัดออคิวเรียบร้อยแล้วก็ยังมาเดินข้างๆแล้วจับมือแล้วบอกว่าผมอยู่ข้างๆพี่นะเขารู้สึกคือมันไม่เหมือนกับแฟนเก่าเขาที่ทิ้งเขาไปเลยโดยที่แบบเมื่อวันที่เขาสำเร็จอะไรเงี้ยแต่กลับดูกับเทมส์มันดูไม่ใช่คนแบบนั้นมันดูแบบว่าฉันจะอยู่กับเธอทุกเวลาจริงๆก็เข้าใจว่าทำไมโป้ถึงแบบตัวเล็กตัวน้อยขนาดนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกับ Tempo
Hard That Skip the Beat นะครับผม EP ที่ 10 เดี๋ยวเราติดตามต่อ EP หน้า EP นี้พูดประเด็นเรื่องของแฟนคลับกับศิลปิน EP หน้าน่าจะพูดประเด็นอื่นๆเพิ่มเติมมาอีกในอนาคตนะครับผมก็รอติดตามชมได้เลยวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แต่ที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย